1, 2, 3, 4. Cat Interviewเธอทำใจฉันกระวนกระวายแค่เธอสบตากันอยากมีเธอข้างกายขึ้นมาแบบโดยพลันมันเสียการควบคุมตัวเองไม่ทันรู้ตัวอีกทีก็ยอมจะสลาวเธออยากได้ดวงดาวดวงใดฉันจะแค่มารู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมายกให้เธอยอมเทเธอมาทั้งหน้าตายอมให้เพราะเธอมาที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeahถ้าหากว่าเกมนี้ฉันจะแพ้ให้เธอ If I lose then let it be Cause your love's enough for me yeah ยกให้เธอเป็นคนเดียวที่พิเศษใจมันรุนอย่างนี้เพราะจะเป็นเหตุ Feel กำลังดีมีเธออย่างนี้เจ้ากันกิมนี้เอาไปเลยหมดทั้งใจดาวดวงใดฉันจะแค่มารู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมายกให้เธอยอมเทเธอมาทั้งหน้าตายอมให้เพราะเธอมาที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวคือคนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeahเธอมาที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeah สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะคะเรามาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านนะครับผมภูวินจาก Riser Music นะครับก่อนอื่นโน่นครับครับผมสวัสดีครับตบมือ เรามีเอฟเฟกต์ตบมือทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะคะแต่เรามีเอฟเฟกต์ตบมืออยู่ข้างหลังนะคะผมวันนี้มากับน้องภูวินเด็กน้อยละอ่อนสุดๆครับผมแต่ห่างกัน3 ปีนะแกเป็นเด็กสำหรับฉันแกเป็นเด็กเรามาลองย้อนคุยถึงซิงเกิลแรกหน่อยดีกว่าครับผมซิงเกิลวันเกิดเธอครับรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ปล่อยซิงเกิลวันเกิดเธอไปผ่านมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยผ่านมา1 ปีเต็มครับผมก็ตอนนั้นดีใจมากๆครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็มาที่นี่ด้วยตอนช่วงนี้ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มาโปรโมทซิงเกิลแรกที่เป็นเดบิวต์ซิงเกิลก็ตอนนี้เดินทางมาถึงซิงเกิล2แล้วครับครับผมซิงเกิลที่แล้วเนี่ยเป็นเศร้าๆร้องไห้ครับมันเกิดปีนี้ไม่ได้แฮปเพอร์แล้วครับผมใช่เศร้าน้ำตาตกไหมพอมาซิงเกิลนี้ปุ๊บครับขยับเลยใช่เรามีการ move เปลี่ยนเลยอันนี้เรียกว่า move on เลยไหมก็ใช้คำว่า movement และ move on ได้เยี่ยมงั้นเรามาพูดถึงเพลงที่เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้ฟังแล้วนะคะเทหมดหน้าตัก all in นะคะของภูวินไหนลองเล่าที่มาเล็กๆของเพลง all in ให้ฟังหน่อยค่ะก็เพลงนี้นะครับก็ all in เนี่ยจริงๆแล้ว all in มันเป็นศัพท์ในการเล่นไพ่เนอะก็คือการที่เราจะ
เบ็ดทุกอย่างกับไพ่มือหนึ่งเนาะซึ่งในที่นี้เนี่ยก็เอามาเปรียบเปรยกับความรักครับผมว่าเราจะเททุกๆอย่างให้กับคนนี้ส่วนเขาจะรับไหมอันนั้นต้องไปเสี่ยงเอาก็เหมือนในการเล่นไพ่เหมือนกันแต่ว่าปกติการเล่นเนี่ยมันจะต้องเป็นฟีลว่าเรามั่นใจว่าจะได้ถึงได้ all in นะใช่อันนี้คือมั่นใจด้วยไหมแต่บางครั้งเรา all in เราก็บัฟไงครับผมเราอาจจะไม่มีอะไรก็ได้บัฟไปงั้นให้เธอสนใจอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคือว่าโรเททุกอย่างให้เธอทุกอย่างที่เหลือต้องไปเสี่ยงเอาโหเป็นการแบบการพนันมีความเสี่ยงนะคะการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะโปรดใช้พิจารณญาณในการก่อนการลงทุนนะคะทุกคนตื่นเต้นไหมทำซิงเกิลที่2แล้วตื่นเต้นเลยไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็ได้โชคดีครับได้เวิร์กกับโปรดิวเซอร์ที่เก่งมากๆก็คือมีพี่ยีนมีพี่เพียวคณินกับพี่โดมวงกลิสครับผมก็ช่วยมาทำเพลงนี้ก็ขอบคุณมากๆทั้ง3ท่านแล้วก็ทั้งวิสทีมด้วยครับผมก็คือตอนโปรเซสการทำนี่สนุกทุกขั้นตอนเลยสนุกมากบอกเลยว่ามีแบบเรื่องราวเยอะมากเลยแต่ว่าก็ได้ปล่อยวันนี้แล้วครับผมก็แฮปปี้แล้วก็สนุกมากครับสนใจอยากจะเล่าเรื่องราวไหม หรือมันเป็นสิ่งที่ออกสื่อไม่ได้ครับพี่มีหลายเรื่องไม่ก็อย่างเช่นมันมีตั้งแต่แบบเรื่องก่อนหน้านี้ที่เพลงไม่ผ่านก่อนที่จะมาถึงเพลงเนี้ยมันก็มีแบบการคุยถึงอะไรแล้วเพลงนี้มันแบบไม่ผ่านแล้วก็การที่หาคอนเซ็ปต์ที่ลงตัวก่อนที่จะมาถึง all in เนี่ยแหละโอเคแต่อันนี้โอเคละเราโปรเซสกันมาหนักมากคือเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนมีความตั้งใจครับผมทุกขั้นตอนมีความตั้งใจหมดเลยได้ยินมาว่าเคยขึ้นโชว์ที่งานแคทแล้วด้วยใช่ครับผมปีที่แล้วเคยขึ้น Cat Expo ไปแล้วก็ปีนี้ขึ้น Cat T-shirt ครับเป็นไงเวลาขึ้นเวทีตอนนั้นตื่นเตไหมครั้งแรกที่ได้ขึ้นตอน Cat Expo ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นเวทีแรกครับผมคือไม่เคยขึ้น Music Fest ที่ไหนมาก่อนเลยก็เป็นครั้งแรกในการขึ้น Music Fest แล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คนดูก็เยอะด้วยเหมือนกันก็ยิ่งแบบพอไปเล่นสเตจ2ด้วยก็แบบโอ้ยตื่นเต้นมากแต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีครับผมแล้วก็เรียนรู้อะไรเยอะมากๆแล้วก็เอามาได้ประยุกต์ใช้ใหม่ตอนแคททีเชิร์ตแต่ว่าแคททีเชิร์ตนี่เบๆละแคททีเชิร์ตก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าพูดแบบส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นเยอะเทียบกับครั้งแรกแล้วพูดถึงคอนเสิร์ตนี่เราจะมีคอนเสิร์ตด้วยครับผมใช่ครับผมRendezvous Fan Con ครับวันที่31ตุลาคมและ 1-2 พฤศจิกายนแปลว่าอันนี้คืออันนี้สบายเลยเป็นคอนเสิร์ตแบบเราทำได้แน่นอนคือผมว่าฟีลลิ่งของการเล่นมิวสิกเฟสกับเล่นคอนเสิร์ตมันต่างกันค่อนข้างอย่างสิ้นเชิงอยู่คือพอเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีความสบายใจนิดนึงละกันที่ทุกคนที่มาดูคือเขามาดูเราคือเขาตั้งใจที่จะมาเจอเราอยู่แล้วแต่พอเล่นมิวสิกเฟสเนี่ยมันมีทั้งแฟนๆของพี่ๆน้องๆวงอื่นด้วยแล้วก็ทั้งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยที่อาจจะไม่รู้จักเราอันนั้นมันก็เลยมีความกดดันว่าแบบโอเคมันคือคนที่ไม่ได้รู้จักผลงานเราอยู่แล้วก็แบบเราต้องทำให้ดีที่สุดวันหลังเธอขึ้นไปมิวสิกเฟสต้องนี้สวัสดีค่ะพี่ๆที่เดินผ่านไปผ่านมาวินครับใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับใช่โอเคมาถึงกลับมาที่เพลงกันบ้างดีกว่าเขาบอกเพลงนี้เธอมีจังหวะปุ๊บมันต้องมีท่าเต้นจึกจักอยากให้เธอสาธิตให้ดูหน่อยครับผมได้เลยครับขอดูหน่อยสิสอนท่าเต้นให้กับคนดูทางไลฟ์อยู่แล้วก็แฟนๆชาวแคทอยู่นะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพราะเธอเป็นที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมถึงนั้นเพราะเป็นเธอโว้เต้นได้พี่ทำได้เห็นไหมพี่อาจจะยังเลยก็พี่บอกเลยพี่อย่างที่พี่พูดไงถ้ากระดึบได้ก็เต้นได้ถ้ากระดึบได้ก็เต้นได้จริงๆถ้าเต้นไม่ยากถ้าทุกคนเห็นแล้วนะคะแนะนำให้ไปทำกันนี่มีสตรีมมิ่งลงแล้วหมดทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม MV ขึ้น YouTube เรียบร้อยแล้วครับของ Riser Music แล้วก็สตรีมมิ่งลงแล้วของทุกแพลตฟอร์มเลยครับแปลว่าทุกคนต้องเมื่อกี้ที่ดูกันคือ Challenge TikTok ต้องเข้าแล้วครับผมถ้าไม่ยากเลยเธอชี้กำชี้หัวใจถ้าไม่ยากเต้นไปก่อนเราไม่ต้องตามจังหวะให้จังหวะมันตามเราถูกไหนเพลงก็ชื่อหมดหน้าตักแล้ว
อยากถามว่าเคยมีประสบการณ์เทหมดหน้าตักให้กับใครไหมคะเคยมีประสบการณ์เทหมดหน้าตักให้กับใครไหมจริงๆแล้วก็มีนะก็มีกับแฟนๆเนี่ยแหละก็รู้สึกว่าแบบก็ทุกวันนี้ก็เทหมดหน้าตักเพื่อทำผลงานให้เขาดูเนี่ยแหละนี่แหละนะนี่คือความรักเธอนี่เพลงที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงพวกเธอกันนะคะ This song is for you นะภาษาอังกฤษเลยเป็นไงล่ะ This song is for you นะก็คือเราตั้งใจทำทุกอย่างให้กับเขาครับผมแล้วเราแบบอยากให้แฟนๆที่ฟังเพลงนี้รู้สึกยังไงไหมแบบรู้สึกอยากมีความรักหรืออยากให้เขาได้เต้นจริงๆแล้วอยากให้เป็นเพลงสนุกที่เปิดฟังกันแล้วก็อยากให้เป็นเพลงมีจังหวะที่อยู่ในเพลย์ลิสต์ทุกคนละกันเป็นเพลงที่อยากให้เข้าไปอยู่ในเพลย์ลิสต์ของทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในเพลย์ลิสต์ของ Cat Radio แล้วเรียบร้อยขอบคุณมากเลยครับโอเคครับพี่จะเปิดทั้งวันทั้งคืนสาธุครับผมขอให้พี่จงเจริญนะครับเอาล่ะพี่รวยแน่วันนี้หนูลองบอกเลขให้พี่เลยได้ไหมลูกมีคนที่ถูกไปแล้วเฮ้ยจริงปะเธอจริงหรอนั่งอยู่ตรงนี้ครับผมจริงหรอใช่ครับถูกเลยเหรอคะร้องไห้จริงหรอถูกกี่ตัวคะคุณพี่2 ตัวตรงเอาล่ะภูวิน ตอนนี้คนประเทศไทย 10,000 ล้านคนรอดูไลฟ์นี้อยู่อาจจะไม่ถึง1 ล้านคนเลย1 ล้านคนรอเลขจากเธออยู่ไหนภูวินพี่ขอ3เลขไม่คืออย่างนี้ต้องเล่าว่าใน MV อ่ะมันขึ้นว่า657พี่แล้วคือวันนี้มันออก58วันนี้ออกซึ่งเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าโดยปกติถ้าผู้ชายให้เลขให้บวก1ตัวท้ายพี่เขาก็เลยไปซื้อมาเขาก็เลยได้มาใช่เพราะ MV ปล่อยเมื่อวานพี่เขาก็เลยถูกหวยวันนี้โอ้ my god พี่ขออีกได้ไหมภูวินคือเอานี้1 2 3 4 5คนตรงนี้กับอีก10,000 ล้านคนที่บ้านจะถูกหวยเพราะภูวินพี่ขอมันดันเป็นตัวเลขที่ออกใน MV อะสิจริงๆแล้วอีกอันนึงที่มันออกมันมีอะไรนะ46ครับผม46ที่อยู่ใน MV ไม่ใช่ที่ออกหวยที่อยู่ใน MV ที่อยู่ใน MV 46คนไทยเธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรหวยที่ออกคือ46ด้วยวันเนี้ยวันนี้ก็ออก46ด้วยเหรอเลขบนเลขบน46ใช่ล่าง58ใช่ภูวินเอาอีกสักเลขสิ้นเดือนนี้ทุกคนรออยู่เพราะนี่กลางเดือนมันไม่เท่าไหร่นี่กลางเดือนไม่เท่าไหร่ใช่แต่พอสิ้นเดือนนี้ทุกคนจะตั้งใจละเราออกเพลงใหม่พรุ่งนี้เลยได้ปะอาจจะต้องไปขอท่านอื่นจาก Laser Music เนี่ยใครที่จะปล่อย MV เนี่ยเดือนนี้เนี่ยมีเลขข้างในหรือเปล่า ต้องลองไปถามดูเพราะเดี๋ยวมีเพื่อนๆผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆมาจาก Laser Music เดี๋ยวมาอีกใช่ต้องไปถามอาจจะต้องไปถามไทยจาก MV ของฝั่งนู้นของผมอาจจะเลยแล้วไงเพราะว่าปล่อยไปเมื่อวานมีคนถูกไปแล้ววันนี้เราเจอกันช้าไปนะเจอกันช้าไปนิดนึงไม่งั้นพี่ไม่ทำงานแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้เจอกันละ พี่จะได้รวยละเรามาถึงฝากช่องทางการติดตามของน้องๆนี่กว่านะครับไหนฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยครับครับผมขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับซิงเกิลล่าสุด All In เทหมดหน้าตักนะครับตอนนี้สามารถดู MV ได้แล้วบน YouTube ของ Riser Music และสามารถฟังได้บนสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ติดตามผมได้ทาง Instagram แล้วก็ Twitter นะครับภูวินแทงนะครับ PHUWINTANG นะครับใช่ครับและสำหรับคนไทยท่านไหนที่แบบผ่านไปแล้วเลขนี่ฉันคิดว่าใน MV ต้องมีเลขอีกสามารถไปดู MV ซ้ำๆได้เลย เพื่อคนหาเจอเพิ่มเธอถ้ามันดูซ้ำๆมันหาเจอเพิ่มนะครับผมมันหาเจอเพิ่มเลยนะเคยคิดไหมว่า MV เราจะให้หวยคนอื่นยังไม่เคยคิดเลยครับ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันเป็นประสบการณ์ที่ดีและแปลกใหม่ดีถ้าสมมติว่าถามเผื่อเลยถ้าสมมติว่ามีเพลงหน้าอยากจะทำเพลงแนวไหนจริงๆแล้วอยากจะลองกลับไปฟีลวันเกิดเธอหน่อยแล้วก็ถ้าที่ดีก็เดี๋ยวอาจจะใส่เลขเข้าไปใน MV เพิ่มด้วยเธอขอ6ตัวโอ้โหกลับไม่ทำวันนี้ขอ6ตัวไปเลยถ้าสมมติว่าแล้วเพลงที่แล้วมีท่าเต้นไหมครับเพลงที่แล้วไม่มีครับผมพอเป็นเพลงช้าเพลงเศร้ามันไม่รู้จะเต้นยังไงเธอก็เต้นกันได้มันก็ย้อยๆกันไปแล้วเพลงนี้ก็เลยมีท่าเต้นใช่เพลงนี้ก็เลยมี challenge ครับผมก็ฝากไปเล่นกันด้วยใช่บน TikTok ผมแผ่นเสียงอัพไปแล้วเรียบร้อยก็ฝากไปดูกันด้วยครับสำหรับใครที่ถ้าตามท่าไม่ทันก็เธอกดย้อนดูเอาเองนะคลิปมีย้อนหลังเธอกดย้อนดูเอาเลยเพลงท่าเต้นน่ารักง่ายๆเลย
พูดถึงการ all in เคยเล่นไหมโป๊กเกอร์เกือบจะพูดแล้วไอ้คำหนึ่งพอกเด้งเคยเล่นโป๊กเกอร์ไหมเป็นคนเล่นอยู่แล้ว อ๋อเคยเล่นทั้งคู่ครับ หล่อแล้วเป็นปกติเป็นได้ถามว่าปกติเป็นคน all in ใช่ไหมครับปกติไม่ได้เป็นคน all in ครับผมไม่กล้าจริงๆไม่กล้า all in ไม่กล้า all in ยังไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้นยังไม่กล้าถึงเบอร์นั้นนะครับผมแต่เราทำเพลง all in นะก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูแล้วไปพี่หลังไมค์เลยเปิดกล้องเลยหลังจากตรงนี้ไหมล่ะอาจจะยังอ่ะเราขอบคุณน้องภูวินไหมน้องภูวินจะต้องแก้วแล้วหรือเปล่าไม่มีใครรู้กันคุยกันต่อพี่เป็นคนท็อปทีฟนะหนูเป็นคนอินโทรเวิร์ตหรือเปล่าลูกนิดนึงครับอ๋อจริงเหรอหนูเคยทำ MBTI ปะหนูเป็นอะไรลูกผมอยู่ตรงกลางพอดีครับผมได้แบบ52 50 52 48อย่างเงี้ยเป็น X บ้าง In บ้างใช่ครับได้ ENTJ ครับ ENTJ ครับผมแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ทุกคนไปหาเอาเองนะคะ เป็น ENTJ ถ้าสมมติว่าฉันจะให้เธอเต้นพร้อมกับที่เปิดเพลงได้สิครับได้ไหมไม่มีปัญหาเลยงั้นเดี๋ยวเราลองเต้นพร้อมกับเปิดเพลงเดี๋ยวเราไปฟังเพลงน้องกันอีกรอบนึงนะคะผมเทหมดหน้าตักของภูวินค่ะเธอทำใจฉันกระวนกระวายแค่เธอสบตากันอยากมีเธอข้างกายขึ้นมาแบบโดยพลันมันเสียการควบคุมตัวเองไม่ทันรู้ตัวอีกทีก็ยอมทดสอบแล้วเธออยากได้ดวงดาวดวงใดฉันจะแก้มารู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมาทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตายอมให้เพราะเธอมาที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวคือคนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeah ถ้าหากว่าเกมนี้ฉันจะแพ้ให้เธอ If I lose then let it be Cause your love's enough for me yeah อยากให้เธอเป็นคนเดียวที่พิเศษใจมันวนอย่างนี้เพราะจะเป็นเหตุ Feel กำลังดีมีเธออย่างนี้เจ้ากันกับนี้เอาไปเลยหมดสัญใจดาวดวงใดฉันจะแค่มารู้ว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมาขอยกให้เธอยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตายอมให้เพราะเธอมาที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวคือคนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeahเธอมันที่รักไม่เคยคิดจะพักก็รักให้ทำไงยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ All in for you everything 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 yeah All in for you everything yeah it's time to international fan ครับผม so อะไรนะฮะ ยังไงนะฮะฝากผลงานได้เลยค่ะได้เลยครับผมfor international fans who are listening to Cat Radio right now All In is now on all streaming platforms and the MV is now up on YouTube so thank you very much for listening and please go stream it Yeah, okay. So, thank you, Puvin, so much. ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน Thank you, Puvin, so much นะคะอยาก to call out international fan don't forget to stream นะ โอเคที่รักพรุ่งนี้เหนื่อยไหมวันนี้ทั้งวันเลย
นิดหนึ่งฮะ นิดนึงครับคือพี่ปล่อยผมไปนอนได้แล้วนะคะโอเคขอบคุณน้องภูวินมากๆเลยนะคะผมแล้วก็ ได้เลยครับ ยังไงปล่อยเพลงหน้าก็กลับมาที่ Cat Radio อีก ได้ นะครับ ยินดีมากๆครับผมยินดีมากๆครับ ผมกลับมาอีกพี่ก็ยินดีมากๆขอบคุณที่มาเป็นบ้าเป็นบอไปด้วยกัน ได้เลย นะครับผมโอเคค่ะขอบคุณน้องภูวินมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะครับและขอบคุณผู้ฟัง Cat Radio ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอนะครับสวัสดีครับ ครับผม